ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Nothing นะคะ Hello everyone welcome to Mr. Nothing channel Today is gonna be a special video วันนี้นะคะเป็นวิดีโอพิเศษของพิเศษมากๆเพราะว่าระดาเนี่ยจะมาตอบคำถามทุกคำถามที่ทุกคนเคยถามมานะคะไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำรีวิวโค้ดรีวิวนู่นรีวิวนี่โอเคนะคะ so today I am going to answer all the questions that people have asked me about how to be an exchange student, to talk about my host family, we'll talk about food in Hungary, and talk about Hungary in like overall view. Okay, so I'm just gonna talk about these things. I need to say sorry to all my foreigners friend because this video is going to be in Thai, unfortunately. The reason is because I am going to talk about how to be an exchange student, and how to be an exchange student is different in every country. So that's why I'm just gonna talk in Thai, okay? But if you're still curious about this video, like what's gonna happen, what am I gonna say, then I also provide you English subtitle, but you need to click the caption button on YouTube, okay? ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งนะคะนะ whatever สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะชื่อนาดาอายุ17ปีเรียนอยู่โรงเรียนหัดใหญ่วิทยาลัยนะคะและตอนนี้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประเทศฮังการีนาดามาแลกเปลี่ยนที่ประเทศฮังการีเป็นเวลา10เดือนนะคะมากับโครงการไวฟิวซึ่งตอนนี้นะคือเดือนที่5แล้วผ่านไปอย่างรวดเร็วมากนาดามากับไวฟิวแต่ไวฟิวของนาดาเป็นรอบสพทซึ่งรอบสพทเนี่ยจะเป็นรอบทุนเต็มจำนวนทำยังไงถึงจะได้ทุนเต็มโอเคต้องอธิบายก่อนว่ารอบสพทเนี่ยคือโรงเรียนที่อยู่ในสพทใช่ไหมคะที่ว่ามีไวฟิวอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีในทุกโรงเรียนไหมนะคะแต่ว่าคือของหัดใหญ่วิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นเหมือนกับคุณครูที่ดูแลโครงการอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วก็ให้ไปติดต่อที่คุณครูคนนั้นก็จะมีทุกปีเลยนะคะมีทุกปีเลยให้ไปติดต่อที่คุณครูซึ่งทุนเต็มเนี่ยจะมีไม่ครบทุกประเทศนะจะมีแค่4ประเทศให้เลือกซึ่งในปีของนาดาเนี่ยค่ะก็มีประเทศญี่ปุ่นประเทศฮังการีประเทศปารากวัยแล้วก็ประเทศอาร์เจนตินาค่ะคือลงชื่อกับครูไว้เลยแล้วก็บอกว่าเราจะเลือกประเทศนี้ทีนี้แต่โรงเรียนเนี่ยจะสามารถส่งนักเรียนได้3คนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำข้อสอบกันค่ะซึ่งเราจะแข่งกันแค่เฉพาะเด็กที่เลือกประเทศเดียวกันเท่านั้นนาดาเนี่ยนะก็แข่งเฉพาะเด็กที่เลือกประเทศฮังการีค่ะทีนี้ก็ไปทำข้อสอบพอทำข้อสอบเสร็จเขาจะคัดเลือกจากแบบ200กว่าคนเลยนะคะก็แล้วแต่ว่ามีคนเลือกประเทศแต่ละประเทศกี่คนนะคะก็เขาจะคัดเลือกจากคนทั้งหมดที่มาสอบให้เหลือ10คนแล้วก็วันต่อมาเขาจะเรียกสอบสัมภาษณ์10คนนั้นแล้วก็พอสอบสัมภาษณ์เสร็จเขาก็จะเลือกแค่คนเดียวเพื่อที่จะได้รับทุนข้อสอบในที่นี้เป็นเหมือนข้อสอบแกดค่ะแต่นั้นไม่รู้นะว่ามันจะเปลี่ยนทุกปีหรือเปล่ามันก็คล้ายๆข้อสอบแกดที่มันจะเป็นแบบรูปร่างเดียวกันลักษณะเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าจะให้แนะนำก็ขอแนะนำให้ไปนั่งทำข้อสอบแกดมาพงๆก็น่าจะพอช่วยได้อยู่แล้วก็ในส่วนของการสัมภาษณ์เขาก็จะถามเป็นคำถามทั่วไปให้เรา introduce yourself in English แต่ว่าการสัมภาษณ์จะเป็นภาษาไทยนะคะเพราะว่าเขาอยากจะดูแบบความคิดเรามากกว่าว่าเป็นยังไงเขาก็จะถามคำถามทั่วไปเช่นแบบไปทำไมถึงเลือกมาประเทศนี้คิดว่าตัวเองจะใช้ชีวิตอยู่ได้หรือเปล่าทำไมถึงอยากไปแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะอยู่ในหมวดหมู่ประมาณนี้ก็เหมือนกับการสัมภาษณ์แลกเปลี่ยนทั่วไปนั่นแหละค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาจะเลือกคนหนึ่งแล้วก็จะมีแบบไปค่ายไปนู่นไปนี่จนกว่าจะได้มาก็คือประมาณปีนึงก็กะจะได้มานะคะสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็จะสามารถติดต่อนาดามาได้จะผ่านทางคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าจะเข้าไปที่ IG nada_mrmn ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าใครจะทักนาดามาทาง IG แนะนำว่าให้แนะนำตัวมาด้วยว่าทักมาจาก YouTube วิดีโอนี้นาดาพร้อมช่วยนะคะสำหรับใครที่สนใจสำหรับคนที่มาใหม่นะchannel นี้นะคะ Mr. Nothing เป็น channel ที่นาดาทำไว้เพราะว่านาดาจะลงพวกวิดีโอเกี่ยวกับการมาแลกเปลี่ยนทั้งหมดเลยว่าแบบนาดาทำอะไรบ้างระหว่างการมาแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะสำหรับใครที่สนใจว่านักเรียนแลกเปลี่ยนใช้ชีวิตยังไงก็ติดตามไว้ได้นะคะติดตามไว้ได้นะคะเราจะมาอธิบายข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประเทศฮังการีนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักประเทศนี้ก็ประเทศฮังการีทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างจากวิชาประวัติศาสตร์เพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามโลกซึ่งจะบอกได้ว่าที่นี่เนี่ยเขาเน้นเรื่องนี้คือเหมือนแบบคนที่นี่เขาแบบจริงจังกันมากเรื่องแบบประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยก็จะได้ยินตลอดเวลาว่าแบบ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮังการีนะไม่ได้เป็นคนทำนะอะไรนะสงครามโลกเนี่ยจริงๆแล้วก็คือโดนแบบโดนบังคับทำทั้งที่ไม่ได้อยากทำอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ซึ่งนาดาก็ไม่รู้นาดาก็ไม่อยากพูดมากโอเคว่าแต่ว่าแค่บอกว่าทุกคนอาจจะเคยได้ยินฮะซึ่งประเทศฮังการีนะคะอยู่ในยุโรปทุกคนไม่ได้อยู่ในเซาท์อเมริกาหรือไม่ได้อยู่ในแอฟริกาด้วยโอเคอยู่ในยุโรปนะคะอยู่ติดกับออสเตรียซึ่งออสเตรียเนี่ยอยู่ติดกับเยอรมันนะคะประเทศฮังการีนะเป็นประเทศเล็กๆเป็นประเทศที่เล็กมากแบบที่ว่าถ้าเราขับรถจากแบบฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออกคือ5 ชั่วโมงแค่นั้นเลยไม่มี ซึ่งสิ่งหนึ่งที่นาดารู้สึกตกใจมากตอนที่มาถึงประเทศฮังการีครั้งแรกก็คือการที่เราขับผ่านเมืองนึงไปอีกเมืองนึงภายใน10 นาทีซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยในประเทศไทยอ่ะโดยเฉพาะเด็กนาดาอยู่ใต้นะคะทุกคนทีนี้การที่เราจะข้ามจากจังหวัดนึงไปจังหวัดนึงอ่ะเฮ้ยมันใช้เวลาแบบ2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วแต่จังหวัดอ่ะแบบที่นี่คือ10 นาทีนะแบบเราอยู่ที่เมืองใหม่กันแล้วหรออะไรเงี้ยก็ตลกดีฮังการีอ่ะสวยมากเพราะว่าสถาปัตยกรรมโดยเฉพาะเมืองหลวงบูดาเปสต์คนข้างนอกจะเรียกบูดาเปสต์นะแต่ว่าแบบด้วยความที่ภาษาฮังการีตัว S อ่ะมันออกเสียงคนที่นี่เขาเรียกบูดาเปสต์นะคะทุกคน first impression นะดาตอนที่มาถึงฮังการีคือแบบเฮ้ยอยู่ฮังการีแล้วจริงเหรอวะแบบไม่รู้อ่ะมันคิดว่าเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนทุกคนน่าจะเป็นอ่ะแบบประมาณว่าเฮ้ยจริงป่ะมาอยู่นี่จริงแล้วหรออะไรเงี้ยก็ตลกดีสนุกดีละค่ะแบบตอนเดินทางก็คือเดินทางกันเองแบบไม่มีผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้บางประเทศอาจจะมีผู้ใหญ่ดูแลนะแบบประเทศที่มีเด็กเยอะๆแต่ว่าเหมือนฮังการีอย่างเงี้ยมากัน5 คนเป็นเด็กไทย5 คนน่าจะเห็นไปแล้วจากวิดีโอที่แล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะก็ไปดูวิดีโอที่แล้วนะคะทุกคน ก็สนุกดีแบบได้เจออะไรใหม่ๆได้แบบลองเดินทางเองมาต่างประเทศเองแล้วนี่ต้องแบบ transfer เครื่องด้วยไงคะพอมาถึงฮังการีปุ๊บก็เข้าค่ายเลยเข้าค่าย1ซึ่งก็จะได้เจอเด็กนักเรียนไวท์ฟิวจากแบบทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กไวท์ฟิวจะมีกันน้อยมากเลยจะมีกันแบบ14 คนจากทุกประเทศทั่วโลกแล้วนะน่ารักอยู่กันตรงนี้น่ารักคนฮังการีเป็นยังไงคนฮังการีเป็นคนน่ารักมากเท่าที่นาเจอนะนาเจอคนเยอะมากนะแต่ว่าทุกคนน่ารักหมดเลยแล้วก็แบบมีความเฟรนลี่แล้วก็อาจจะขี้อายเป็นคนขี้อายนะคนฮังการีเป็นคนขี้อายมากเลยแบบไม่ค่อยกล้าเข้ามาคุยอะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปคุยเองแต่ว่าเขาน่ารักแล้วก็เขาเฟรนลี่มากแล้วก็เขาแบบช่วยทุกอย่างเลยถ้าเรามีอะไรมีปัญหาอะไรใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะเขาจะพยายามช่วยเราแบบช่วยเราตลอดเลยขนาดไม่รู้จักกันนะแต่ว่าถ้าแบบเขาเห็นเหมือนนาดาไปนั่งต่อแถวที่ร้านค้าอย่างเงี้ยไปซื้อของพูดกับเขาไม่รู้เรื่องอะไม่รู้ว่าคนขายพูดอะไรคนที่อยู่ข้างหลังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็แบบบอกว่าอันนี้คืออะไรแล้วก็นั่ง translate ให้ซึ่งน่ารักมากนะคะคนฮังการีพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ใช่เป็นเรื่องที่เราน่าจะตกใจกันเพราะว่าคนเราก็น่าจะคิดว่ายุโรปน่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ทุกคนอะไรเงี้ยแต่แบบฮังการีพูดไม่ค่อยได้กันก็ไม่รู้เหมือนกันคือสำหรับเด็กยุคใหม่ก็เริ่มพูดได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าแบบคนอายุเยอะๆก็จะพูดไม่ได้อาหารเป็นยังไงบ้างอาหารทุกคนนาดามาฮังการีนะอาทิตย์แรกน้ำหนักขึ้น3 โลตอนนี้ก็ยังไม่ลงก็น้ำหนักขึ้นเยอะมากเลยภายใน3 อาทิตย์คือมันโชว์ให้เห็นว่าอาหารอร่อยมากเหมือนอาหารฮังการีอ่ะมันเป็นส่วนผสมระหว่างความอีสเทิร์นกับเวสเทิร์นเข้าด้วยกันอ่ะเขาจะกินซุปเยอะมากแล้วซุปเขาอร่อยมากแบบอร่อยแต่เขากินเนื้อกันเยอะมากแล้วเขาไม่ค่อยกินผักเหมือนที่บอกว่าอาหารเหมือนแบบเป็นมิกซ์เจอร์ระหว่างสอง culture เพราะว่ากินแล้วรู้สึกเหมือนกับคิดถึงอาหารไทยอ่ะเหมือนกินแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไอจานเนี้ยมันรสชาติเหมือนอาหารไทยอย่างหนึ่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นแต่ว่าที่นี่เขาไม่ค่อยกินรสเปรี้ยวแล้วก็ไม่ค่อยกินรสเผ็ดคือเหมือนคนก็จะบอกว่าฮังการีเนี่ยเด่นเรื่องพริกฮังการีเด่นเรื่องพริกแต่ว่ามันก็ยังไม่เผ็ดสำหรับเราเว้ยคือสำหรับคนไทยมันยังไม่เผ็ดแต่แบบสำหรับคนยุโรปทั้งหมดเขาก็จะบอกว่าฮังการีเนี่ยกินเผ็ดเยอะสุดแล้วนะแต่ก็คือยังไม่เผ็ดสำหรับเรานั่นเองที่นี่อาหารแปลกอย่างนึงก็คือเขาจะกินบางทีข้าวเที่ยงเขานะก็จะเป็นของหวานบางทีเป็นเหมือนกับเป็นบอลแล้วก็มีลูกพลัมอยู่ข้างในแล้วก็คือนั่นแหละอาหารเที่ยงเขาแล้วก็จะมีอันนึงเป็นอันนี้อร่อยมากเลยซุปผลไม้มันเป็นซุปที่เขากินก่อนอาหารแบบเมนหลักแบบอาหารจานหลักอะแต่เขากินซุปผลไม้ก่อนเว้ยเราก็จะงงแต่มันอร่อยนะแล้วก็ที่นี่มันจะมีส่วนผสม2 อย่างที่ไม่ค่อยเห็นในประเทศอื่นก็คือ1 Teifel ซึ่งมันคือ sour cream แล้วก็ Turo มันคือ cottage cheese
มันจะเป็นชีสที่ไม่เค็มไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่แบบมันอร่อยดีก็อาหารก็เป็นประมาณนี้เขากินซุปกันเยอะมากแล้วก็ซุปก็อร่อยมากด้วยแล้วก็ขนมหวานก็อร่อยแล้วก็ด้วยความมันแบบอยู่ในยุโรปก็จะกินบางทีก็จะกินเหมือนจานยุโรปปกติภาษารีวิวภาษานะทุกคนภาษาที่นี่ใช้ภาษาฮังการีนนะคะทุกคนซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกนี้ใช้มีแต่ฮังการีนซึ่งมีคนประมาณ9 ล้านคนน้อยกว่ากรุงเทพอีกแล้วแบบเขาก็จะใช้ภาษาฮังการีนกันซึ่งภาษาฮังการีนเป็นภาษาที่ยากติดอันดับโลกนาดามา5 เดือนแล้วนาดาก็ยังพูดไม่ได้นะคะเรื่องมันเศร้าอะคุณภาษาฮังการีนเป็นภาษาที่มีตัวอักษรเยอะแบบเยอะกว่าภาษาแบบทั่วไปอะนะแล้วก็ออกเสียงยากในขณะเดียวกันกันมากก็ยากมากเหมือนกันไม่ต้องพูดถึงการเรียงประโยคนี่ยากสุดเลยพยายามเรียงประโยคแบบพยายามพูดกี่ทีก็ไม่เคยถูกสักรอบเลยก็เลยแบบโอเคเป็นภาษาที่ทำให้ฉันหมดแพชชั่นในการเรียนภาษาเว้ยบางภาษามันยังมีความแบบคล้ายๆกันบ้างเนาะเหมือนภาษาอิตาลีสเปนเฟรนช์มันก็มีคล้ายๆกันบ้างอังกฤษเนเธอร์แลนด์แล้วก็เยอรมันก็อาจจะมีคล้ายๆกันบ้างฮังการีคือไม่มีอะไรเหมือนเลยเครียดมากอย่าให้พูดถึงภาษาแบบนะคะทุกคนรีวิว host family น่าต้องบอกว่าเราโชคดีมากกับ host family นาดาได้ host family นานมากตั้งแต่เดือนกุมภาก็แล้วก็คือโฮสต์ก็เป็นคนพูดมากเหมือนกันนาดาก็เป็นคนพูดมากเหมือนกันจากที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือเราก็พูดมากทั้ง2 ฝ่ายก็เลยกลายเป็นว่าเราคุยกันมาตั้งแต่ได้โฮสต์เลยก็คือทุกอาทิตย์ก็จะโทรเฟซไทม์กันแล้วก็คุยกันมาตลอดแล้วก็เนี่ยโชคดีเพราะว่าโฮสต์นิสัยเหมือนพ่อแท้ๆนาดาเลยแล้วก็เลยทำให้เข้ากันได้มันไม่ต้องปรับอะไรมากแล้วก็นาดากับลูกของเขาอะก็คือนิสัยคล้ายๆกันแบบมีความชอบคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยอยู่กันได้แบบอยู่กันได้ไปเลยก็เลยไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็คนน่ารักมากโค้ช supportive มากๆเขาก็จะเป็นคนชอบเถียงแล้วเราก็เป็นคนชอบเถียงแต่ว่ามันไม่ใช่แบบการเถียงกันอย่างนั้นแต่มันเป็นแบบการมานั่งคุยกันแล้วแบบมานั่งแลกความคิดเห็นกันในเรื่องต่างๆซึ่งมันก็อาจจะมีการเถียงกันบ้างแต่ว่าแบบเราก็ได้ความคิดใหม่ๆขึ้นมาเขาก็จะปลูกความคิดใหม่ๆเข้ามาในหัวเราตลอดเวลาอย่างเช่นที่นาดาแบบรู้สึกทัชที่สุดเลยคือเขาถามนาดาว่าโกในชีวิตนาดาคืออะไรนาดาก็บอกนาดาก็อยากรวยใช่ไหมก็ทุกคนก็อยากรวยถูกปะแล้วทีนี้เขาก็ถามนาดาว่าเราอยากรวยไปทำไมนาดาก็บอกว่านาดาอยากซื้อหนังสือนาดาอยากซื้อของที่มีแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกนาดาว่านาดาทำงานเดือนแรกอะเงินเดือนแรกอะคุณใช้เงินนั้นอะซื้อหนังสือซื้อแฮร์รี่พอตเตอร์ยังพอเลยแล้วคุณจะรวยไปทำไมถ้าสมมติว่าคุณทำงานประจำเฉยๆแล้วคุณเก็บเงินนั้นอะแล้วคุณก็ซื้อก็คือคุณก็ทำได้นาดาก็เลยแบบก็จริงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยากรวยไปทำไมมันเป็นอะไรที่แบบแล้วมันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยมาอีกเรื่อยๆแบบเขาก็จะถามนู่นถามนี่ถามนั่นอะไรเงี้ยที่ทำให้เราได้แบบตกผลึกแล้วก็แบบนั่งคิดแล้วก็ได้นั่งคิดอะไรใหม่ๆซึ่งโค้ชก็เป็นคนที่ซัพพอร์ตมากแบบไม่ว่าอยากทำอะไรเขาก็จะซัพพอร์ตหมดเลยเขาจะถามว่าอยากทำอันนี้ไหมอยากทำอันนี้ไหมอยากทำอันนี้ไหมถ้าเราอยากทำอันนี้เขาก็จะแบบดันแล้วก็บอกว่าให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็เป็นโค้ชที่น่ารักมากอันนี้คือโค้ชแดดที่พูดถึงคือโค้ชแดดส่วนโค้ชบอมก็จะน่ารักตรงนี้แบบเป็นเหมือนแบบที่พึ่งทางใจที่แบบเหนื่อยกับการคุยกับโค้ชแดดก็จะแบบ host mother please help me แล้วก็บ้านนี้มีหมา2 ตัวเบลเล่เลยแล้วเนี่ยเป็นคนกลัวหมาก็ถือว่าเป็นการรักษาโฟเบียที่ดีเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มชินกับน้องหมาคือไม่ชอบให้มันเข้ามาใกล้แต่ว่าก็อยู่กันได้แหละโอเคทุกคนตอนนี้ไม่มีปัญหากับหมาแล้วรีวิวเพื่อนนาราเรียนอยู่ในห้องที่เป็นห้องที่เป็นภาษาเป็นห้องที่ครึ่งนึงเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ครึ่งนึงเรียนภาษาเยอรมันเหมือนเป็นภาษาที่2เนี่ยทีนี้นาราก็จะคุยกับเพื่อนที่เป็นครึ่งที่พูดอังกฤษได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีบางคนที่เรียนเยอรมันที่แบบเขาพูดภาษาอังกฤษได้จริงๆทุกคนในห้องนาดาพูดภาษาอังกฤษได้แต่เหมือนฝั่งครึ่งที่เป็นเยอรมันเขาจะรู้สึกว่าตัวเองพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแล้วเขาก็จะไม่กล้าเข้ามาคุยกันนะเท่าไหร่ซึ่งก็คือนับเป็นประชากรส่วนใหญ่ของผู้ชายในห้อง ก็คือกลายเป็นว่ามีแต่เพื่อนผู้หญิงด้วยคำที่ว่าก็คือเขาเรียนเป็นอังกฤษกันอะไรเงี้ยก็คือทุกคนน่ารักมากแล้วคือด้วยความที่แบบมันเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคุณแล้วก็การเรียนนะเหมือนกับประเทศไทยเลยนาดารู้สึกว่าเหมือนมากเลยเหมือนกับประเทศไทยมากๆมันก็จะค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงในสายตานาดาซึ่งยิ่งเป็นภาษาฮังการีแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยทีนี้มันก็จะมีแบบเพื่อนก็จะอาสาทำเป็นแบบทดสอบภาษาฮังการีมาให้นานั่งทำบ้างเพราะว่านาจะได้ไม่เบื่อแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังๆก็คือเริ่มไม่ได้เรียนแล้วภาษาอังกฤษบอกตรงๆหมดแพชชั่นแบบสุดๆ แล้วก็เลยเริ่มทำอันเนี้ยเหมือนว่างเนอะ
ก็ว่างแหละ ก็นั่นก็คือที่โรงเรียนก็น่าเบื่อหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ได้อยู่เพื่อนน่ารักก็คือไปโรงเรียนทุกวันนี้คือไปเจอเพื่อน culture shock มีไหม culture shock สำหรับคนที่ไม่เคยรู้ว่าเขาจะช็อกคืออะไรนะคือมันเหมือนกับว่าการที่เราเปลี่ยนที่มาใช่ไหมมันก็จะมีบางวัฒนธรรมที่เราไม่รู้แล้วเราก็จะรู้สึกตกใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งของนาดาเนี่ยไม่มี culture shock ที่แบบช็อกสุดๆด้วยความที่เรียน EP ไงค่ะแล้วมันก็จะเรียนแบบกับฝรั่งมาตั้งแต่แรกๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยจะค่อนข้างเข้าใจ western culture แต่ที่แบบช็อกจริงๆก็น่าจะเป็นเขากินข้าวคือคนที่นี่อ่ะเขาใส่นมลงไปในข้าวแล้วก็ใส่ลูกเกดลงไปเว้ยแล้วเขาก็จะใส่แบบอะไรหวานๆอะลงไปบนข้าวแล้วก็เขาก็จะกินกันอย่างอร่อยนะคะแบบคือข้าวอะในสายตาเราใช่ไหมคือเราก็กินข้าวกับที่มันแบบเป็นกับคาวอย่างเงี้ยแล้วแบบนี่เขากินเป็นของหวานนะแบบมันรสชาติแปลกๆไปสำหรับนาดาแต่มันก็ไม่ช็อกขนาดนั้นแล้วก็จะมีแบบที่ว่าคนนุกเป็นกันนะคือนาดาเหมือนรู้มาก่อนก็เลยไม่ได้ช็อกอะไรขนาดนั้นก็คือเปลี่ยนชุดเวลาเรียนพละอย่างเงี้ยก็คือเปลี่ยนชุดในห้องเดียวกันเป็นผู้หญิงแยกหญิงชายนะเพื่อนๆต่อให้แยกหญิงชายแต่มันก็แปลกๆนิดนึงแบบประมาณว่าทุกคนเขาก็ถอดเสื้อกันแล้วก็จะแบบโดยจะเอาสายตาไปไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ไงก็แต่ก็โอเคก็หลังๆก็เริ่มปรับตัวได้ก็ตอนแรกก็อายหลังๆก็เริ่มแบบ who cares นั่นแหละคิดถึงบ้านไหมสำหรับคำถามนี้นะคะนาดาคิดถึงคนส่วนใหญ่จะคิดถึงแบบตั้งแต่ช่วง3 เดือนแรกอะไรเงี้ยค่ะแต่นาดาเพิ่งมาช่วงนี้แหละช่วงนี้ที่นาดามาก็เริ่มคิดถึงบ้านด้วยความที่มันเป็นแบบวินเทอร์ไทม์ มันก็จะหนาวแล้วอีตรงที่นาอยู่ก็หนาวกว่าเดิมแบบหนาวกว่าแบบทุกที่ในฮังอะแล้วก็คิดถึงอากาศคือไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบว่าชีวิตนี้ฉันจะคิดถึงอากาศประเทศไทยอะคิดถึงเลยอยู่นี่แบบ ขอแดดผมกลับมาได้ไหมคิดถึงอาหารไทยด้วยคือเหมือนอยู่ที่นี่ก็ได้ทำอาหารไทยกินบ้างแต่แบบรสชาติมันก็ไม่เหมือนตอนอยู่ไทยอะคุณก็คิดถึงข้าวเหนียวไก่ทอดคิดถึงมากอยากกินมากอยากกินปลาคุกขมิ้นอยากกินเหนียวไก่ทอดอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงโอ้ยอยากกินหลายอย่างเลยอะโอ้ยอยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างเยอะอะคิดถึงอาหารไทยคิดว่าน่าจะแลกเปลี่ยนทุกคนน่าจะเป็นหมดเลยแบบโดยเฉพาะน้องมาจากไทยคิดถึงเพื่อนด้วยม.6 ด้วยไงคิดถึงพ่อแม่อันนี้ก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายที่นาจะพูดนะคือการมาแลกเปลี่ยนนะคะมันจะเป็นการแบบเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนิสัยหลายๆอย่างเพราะเราต้องมาดูแลตัวเองเราต้องทำทุกอย่างแบบเหมือนกับคนเดียวอะเพราะว่าเราไม่รู้จักใครที่นี่ก็ถือว่าเป็นการมาเพื่อเติบโตขึ้นเชื่อว่าทุกคนทำได้หลายๆคนเหมือนแบบอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกมันยากเกินไปมันไม่ได้ยากขนาดนั้นการอยู่ไกลบ้านมันไม่ได้ยากเลยแต่ว่าเราต้องอดทนอะแต่มันจะทำให้เราโตขึ้นจริงๆนะทุกปัญหาที่เราเจอที่เนี่ยมันก็จะทำให้เราโตขึ้นไปเรื่อยๆการมาแลกเปลี่ยนดูจะเหมือนแบบหลายๆคนอาจจะคิดว่าสำหรับคนที่มาแลกเปลี่ยนเหมือนแบบไปใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้มีแต่ความสุขไม่จริงมีความแบบความเศร้าด้วยเพราะแบบเราคิดถึงบ้านบ้างแล้วก็มีด้วยที่แบบมีปัญหาอะไรเงี้ยบางคนก็มีปัญหากับเพื่อนหาเพื่อนไม่ได้นู่นนั่นอะไรเงี้ยแต่แบบมันจะทำให้เราโตจริงๆก็อยากให้ทุกคนลองมาดูนะแล้วก็สำหรับใครที่สงสัยหรือแบบใครที่อยากรู้เพิ่มเติมว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราสอบยังไงบ้างนาราสามารถลงลึกได้มากกว่านี้อีกนะสำหรับเรื่องของการสอบเรื่องของแบบการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างให้นาราแบบทำวิดีโอใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะถามมาทาง YouTube Channel ก็ถามได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะก็เข้าไปดูรายละเอียดของทาง Whitefield ได้หรือว่าจะเข้าไปดูของโครงการอื่นก็ได้เราเปรียบเทียบให้ไม่ได้เนอะว่าแบบโครงการไหนดีกว่าก็ต้องไปใช้วิจารณญาณแล้วก็ลองตัดสินใจเอาเองนะคะให้ข้อแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่จะสอบชิงทุนนะคะก็แนะนำให้ไปอ่านหนังสือแกดมาเตรียมตัวให้พร้อมมันจะสมัครประมาณช่วงพฤษภาคมมิถุนายนแถวนี้แหละแล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากแบบทุนอะมันดูยากเกินไปจริงๆลองก่อนก็ไม่เสียหายนะจริงๆอยากให้ทุกคนลองก่อนถ้าคนที่จะสอบธรรมดาก็ไปลอง search ใน Google ว่า slap test แบบ SLEPTEST แล้วก็ลองทำข้อสอบแถวนั้นดูแล้วก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เหมือนอยากจะสอบทุนอย่างนี้ใช่ไหมคะเราไม่ติดเหมือนแบบอย่ารู้สึกเสียดายเวลาที่ตัวเองใช้ในการเตรียมตัวไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะไอ้พวกนั้นที่เราเตรียมตัวไปมันก็เข้าตัวเราอยู่ดีสุดท้ายเราก็ได้ใช้แน่อยู่แล้วแบบจะเข้ามหาลัยก็ต้องใช้อะ
ก็เตรียมไปก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยจริงๆนะคะโอเควันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้เด้ออยากให้นาดาทำวิดีโอแบบไหนอีกก็ให้คอมเมนต์มาบอกที่ด้านล่างนะคะวิดีโอภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยได้ทำเนาะก็จะเป็นวิดีโอภาษาอังกฤษซึ่งไม่แนะนำให้ทุกคนฝึกภาษาอังกฤษกับวิดีโอนาดานะเพราะว่านาดาก็ยังพูดผิดอยู่เลยแต่ว่าถ้าอยากจะแบบฝึกฟังว่าแบบฝึกฟังไว้เฉยๆอยากรู้ว่าตัวเองเข้าใจไหมก็ฟังได้แต่ว่าไม่แนะนำให้จำประโยคเพราะว่านาดายังพูดผิดอยู่เลยนะคะก็แค่นี้แหละบ๊ายบายนาดานะคะมาได้เปลี่ยนที่ประเทศฮังการีเป็นเวลา10 เดือนมากับโครงการ โอเคนาดานะมาแลกเปลี่ยนฮังการีทำไมภาษาไทยมันยากจังวะมันจะมีทุนหลายประเภทจริงๆมันจะมีทุนจากของหลายๆโครงการเลยนะคะสำหรับคนที่ครอบครัวมีความสามารถภาษาไทยมันยากอย่างนี้วะแป๊บเดียว10 นาทีเดี๋ยวโทรกลับโอเคค่ะอะไรมันจะไอแขกขนาดนี้